สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกมเสียตังค์ใน Play Store แล้วดีนะครับขั้นแรกเลยท่านต้องมีเกมแอปตัวนี้นะครับ Get APK Market หรือ Free Store นะครับสามารถโหลดได้ที่ ProShare กับ Google นะครับพาไปโหลดกันเลยขั้นแรกค้นหาแอปตัวนี้ก็พิมพ์ไปว่า get apk เฉยๆแล้วมันจะมีอันแรกนี้นะครับ get apk market แล้วมันก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติเข้าไปในเครื่องเลยครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับกับอีกตัวหนึ่ง Free Store นะครับแล้วก็กดค้นหาไปแล้วพิมพ์ไปว่า Free Store นะครับพิมพ์ผิดครับFree Store REนี่นะครับแล้วคุณจะเจออันแรกนี้เลยครับอันนี้ครับตอนนี้ครับอันแรก Free Store V2 7.0 APK นะครับตัวนี้ก็เข้าไปติดตั้งมันจะติดตั้งเองแล้วไม่ใช่สิแล้วเราก็เข้าไปโหลดอย่างนี้เลยก็ได้ครับแล้วก็กดดาวน์โหลดฟรีรอ20 วินาทีครับคุณจะโหลดด้วยอะไรก็ได้ครับผ่าน Facebook Twitter Google ด้วย Instagram ก็ได้ครับพอกดดาวน์โหลดก็รอ20 วินาทีนะครับพอเรามีตัวแอปพลิเคชัน2ตัวนี้แล้วนะครับที่จริงมันก็มีตัวเดียวก็ได้ครับแต่ผมโหลดมา2ตัว Get APK ก็ได้ Free Store ก็ได้ครับมาโหลดกันเลยเข้าไปใน Play Storeเราสามารถโหลดได้ทุกเกมเลยนะครับที่มันเสียตังค์โหลดเกมเสียตังค์ได้ทุกเกมเลยครับแต่ยกเว้นเกมที่มีความป้องกันแน่นหนาเราไม่สามารถโหลดได้เลยนะครับผมจะโหลดเกมนี้นะครับเกมนี้เสียตังค์33 บาทวิธีโหลดนะครับให้มากดแชร์ตรงข้างล่างนะครับตรงนี้
แต่บางรุ่นแชร์มันอาจจะอยู่ตรงขวามือตรงแว่นนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจะกดแชร์ตรงไหนนะครับแต่ผมอยู่ข้างล่างกดแชร์ Get APK Market หรือ Free Store ก็ได้นะครับ Get APK แล้วกันเสร็จแล้วกด Get นะครับแล้วก็คุณจะเลือกอันไหนก็ได้ครับมันโหลดได้ทุกตัวครับผมเอาอันแรกเสร็จแล้วกดตัวนี้นะครับนี่เสร็จแล้วมันก็จะโหลดให้อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็รอมันเต็มถ้าเป็นเกมดาวน์โหลดนานหน่อยนะครับ2 จิกอย่างนี้จิกกว่าอย่างนี้มันก็โหลดนานนะครับคงจะมีจิกน้อยอยู่นะครับประมาณขนาด216 เมกะไบต์แกนทริฟสตาร์ก็โหลดได้นะครับภาคนี้มันสุดๆเลยครับเกมนี้จะเมมโมรี่ตัวมันเยอะหน่อยนะครับกว่าครับรอแป๊บหนึ่งครับอันนี้โหลดได้เฉพาะเกมอย่างเดียวนะครับไม่สามารถโหลดใน Play Store ได้นะครับถ้างงหรือสงสัยอะไรฝากถามได้ที่ใต้คลิปนะครับหรืออยากให้คลิปอะไรออกมาอีกก็สามารถแนะนำได้นะครับเสร็จแล้วครับแล้วเราก็ต้องไปกดติดตั้งด้วยของเราเองเลยนะครับกดติดตั้งเสร็จแล้วครับแล้วเราก็จะได้เกมมาครับเวลาเข้าเกมมามันจะมาโหลดไฟล์เกมนะครับในเครื่องแล้วเราก็รอมันโหลดครับโหลดไฟล์เกม
ผมลืมบอกไปครับตัวนี้ Get APK ถูกแล้วไม่ลืมนะครับหรือใครที่จะก็ทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดรูทไว้ให้ดังนั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับขอขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ